มาครับวันนี้มาอันบ็อกหัวสเปรย์พลาสติกสำหรับติดขวดน้ำทั่วไปนะครับเอาไว้ฉีดปุ๋ยหมักนะครับ56 บาทสั่งจากช้อปปี้นะครับที่จริงมัน80 กว่าบาทได้ส่วนลดมานะครับเป็นประมาณนี้